การสร้างฐานข้อมูลพันธุศาสตร์จากประชากรนาคในธรรมชาติโดยการเก็บตัวอย่างเลือดหรือชิ้นเนื้อมีต้นทุนการดำเนินงานที่ค่อนข้างสูงและอาจเป็นอันตรายต่อสัตว์ทางทีมวิจัยนาคจากห้องปฏิบัติการนิเวศวิทยาการอนุรักษ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีจึงได้วางรูปแบบการวิจัยเพื่อทำการระบุสปีชีส์และสร้างฐานข้อมูลความหลากหลายทางพันธุกรรมระดับประชากรนาคจากตัวอย่างมูลที่พบทั้งในและนอกพื้นที่คลุ้มครองทั่วประเทศไทยโดยใช้เทคนิค DNA Barcode ที่อาศัยลำดับนิวคลีโอไทด์ของยีนไซโตโครม B จนถึง Hypervariable Region ของ Control Region ใน Mitochondrial DNA ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่เหมาะสมต่อการระบุชนิดและความหลากหลายเนื่องจากถูกถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกจึงสามารถจำแนกสปีชีส์ที่มีความใกล้เคียงกันทางวิวัฒนาการได้อีกทั้งไม่มีรีคอมบิเนชันจำนวนหลายก๊อปปี้ต่อเซลล์ทำให้การเพิ่มปริมาณด้วย PCR และข้อมูลที่ใช้วิเคราะห์ไม่ซับซ้อนโดยตัวอย่างมูลหน้าจะถูกจัดเก็บลงในหลอดบรรจุสารไดเมทิลซัลฟอกไซด์ซึ่งช่วยให้ตัวอย่างสามารถคงสภาพอยู่ได้ในอุณหภูมิห้องเป็นเวลา 2-4 สัปดาห์และลดโอกาสในการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ก่อนจะถูกส่งมาเก็บรักษาและวิเคราะห์ข้อมูลณห้องปฏิบัติการของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนโดยการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการมีขั้นตอนดังนี้ 1. การสกัด DNA จะใช้ชุดคิดสำเร็จรูปที่เหมาะสมกับการลดปริมาณสารยับยั้งปฏิกิริยา PCR โดยมีการปรับให้ช่วงสลายเยื่อหุ้มเซลล์นาน 8-12 ชั่วโมงและลดปริมาณสารละลาย DNA ลงเหลือเพียง 60 ไมโครลิตร 2. การเพิ่มปริมาณยีนเป้าหมายโดยเทคนิค PCR โดยจะนำ DNA ที่ได้จากการสกัดในขั้นตอนที่ 1 มาเพิ่มปริมาณในส่วนของยีนไซโตโครม B จนถึง Hypervariable Region ซึ่งมีความยาวทั้งสิ้น 1,660 เบสแพร์โดยอาศัยไพรเมอร์ที่ทีมวิจัยพัฒนาขึ้นให้จำเพาะกับนาคทั้ง 4 ชนิดที่พบในประเทศไทยแต่หาก PCR ไม่สำเร็จโดยไพรเมอร์คู่ที่จำเพาะต่อนาคทางทีมวิจัยจะใช้ Universal Primer ที่สามารถเพิ่มปริมาณไซโตโครม B ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพื่อระบุสปีชีส์ของมูลดังกล่าวจากนั้นจะนำไปเข้าเครื่อง PCR เพื่อเพิ่มปริมาณยีนเป้าหมายด้วยอุณหภูมิและเวลาที่เหมาะสม 3. การตรวจสอบและการอ่านผล PCR Product จะใช้เทคนิค Gel Electrophoresis เพื่อตรวจสอบว่าปฏิกิริยา PCR สำเร็จหรือไม่โดยอาศัยการจำแนกขนาดของ DNA ซึ่งมีกระแสไฟฟ้าเป็นตัวกระตุ้นให้ DNA ที่มีประจุลบเคลื่อนที่ผ่านอะกาโลสเจลไปยังขั้วบวกจากนั้นนำไปย้อมสีและตรวจสอบภายใต้แสง UV หากปฏิกิริยาสมบูรณ์จะพบ DNA แบนที่ขนาดตรงตามเป้าหมายแต่ฟีเคิล DNA มักมีปริมาณสารยับยั้งปฏิกิริยา PCR ค่อนข้างสูงดังนั้นควรปรับปริมาณ DNA ตั้งต้นหรือเพิ่มสารเคมีดักจับตัวยับยั้งดังกล่าวนอกจากนี้สภาพแวดล้อมที่ร้อนชื้นจะเพิ่มอัตราการสลายตัวของ DNA นาคแต่เพิ่มปริมาณ DNA ของเชื้อจุลินทรีย์ทำให้โอกาส PCR ไม่สำเร็จมีมากยิ่งขึ้นดังนั้นข้อมูลสภาพแวดล้อมและสภาพตัวอย่างที่พบจึงจำเป็นจะต้องจดบันทึกอย่างละเอียดเพื่อนำมาประกอบการวางแผนเรื่องสารเคมีที่เหมาะสมกับตัวอย่างที่มีอัตราการสลายของ DNA แตกต่างกันจากนั้นเตรียม PCR Product ให้เหมาะสมต่อการนำไปถอดรหัสพันธุกรรมโดยการแยกและทำให้บริสุทธิ์ 4. การตรวจสอบผลลำดับนิวคลีโอไทด์จำแนกสปีชีส์และวิเคราะห์ความหลากหลายทางพันธุกรรมการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของลำดับนิวคลีโอไทด์จะเปรียบเทียบลำดับที่ได้จากการศึกษาครั้งนี้กับฐานข้อมูลนานาชาติและจัดลำดับให้ตำแหน่งยีนทั้งหมดตรงกันเพื่อจัดกลุ่มและจำแนกสปีชีส์รวมถึงความหลากหลายของไมโตคอนเดรียล DNA haplotype ด้วยการวิเคราะห์แผนภูมิวิวัฒนาการหากตัวอย่างที่ไม่ทราบสปีชีส์และ haplotype จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับนาคชนิดใดด้วยค่าสถิติที่น่าเชื่อถือก็จะระบุว่าตัวอย่างดังกล่าวเป็นสปีชีส์และ haplotype นั้นทั้งนี้จะมีการตรวจสอบซ้ำโดยการนำผลการระบุสปีชีส์จาก DNA มาเปรียบเทียบกับลักษณะมูลและข้อมูลอื่นๆเพื่อเพิ่มความถูกต้องของการระบุสปีชีส์และรูปแบบวิวัฒนาการซึ่งข้อมูลดังกล่าวจะมีความสำคัญต่อการประเมินภัยคุกคามต่อประชากรนาคต่อไปโดยผลที่ได้จากการวิเคราะห์จะออกมาในรูปแบบของข้อมูลการกระจายของนาคแต่ละชนิดและความหลากหลายทางพันธุกรรมสายแม่ของนาคแต่ละชนิดในประเทศไทยซึ่งเมื่อนำไปผนวกกับข้อมูลทางนิเวศและประชากรศาสตร์
จะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่ภาครัฐ เอกชน และชุมชนที่เกี่ยวข้องสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการวางแผนเพื่อการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับนาคเพิ่มประสิทธิภาพของการป้องกันและปราบปรามการค้านาคในระดับประเทศและนานาชาติตลอดจนการประเมินประชากรที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เพื่อดำเนินการฟื้นฟูพื้นที่อยู่อาศัยและอนุรักษ์ประชากรนาคอย่างยั่งยืน